The Times of Israel รายงานโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าว2 รายในสหรัฐที่ระบุว่าสหรัฐกำลังพิจารณาคว่ำบาตรต่อหน่วยทหารและตำรวจของกองกำลังอิสราเอลหรือ IDF ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชาวปาเลสไตน์นอกเหนือจากกองพันเนสซาเยฮูดาที่ส่วนมากประกอบด้วยชาวยิวอัลตราออร์โธดอกซ์และได้ถูกตัดสินว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขตเวสต์แบงก์โดยทางกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้ทำการสอบสวนหน่วยเหล่านี้มานานแล้วกว่า1 ปีสำหรับกองพันเนสซาเยฮูดาแหล่งข่าวสหรัฐระบุว่าในเดือนธันวาคมปี 2022 IDF ได้ตัดสินใจย้ายหน่วยนี้ออกจากเขตเวสต์แบงก์แต่ไม่มีการดำเนินการใดๆเพื่อควบคุมทหารบางนายที่ต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวปาเลสไตน์หลายต่อหลายครั้งอย่างไรก็ดีในทางปฏิบัติของการคว่ำบาตรนั้นอาจมีจำกัดโดยสหรัฐจะห้ามอิสราเอลไม่ให้ใช้ความช่วยเหลือทางอาหารที่สหรัฐส่งไปให้เอาไปช่วยซื้ออาวุธให้กับกองพันเนสซาเยฮูดาแต่อิสราเอลยังคงสามารถใช้เงินทุนของอิสราเอลเองในการซื้ออาวุธให้กับกองพันนี้ได้แหล่งข่าวได้มีการคาดการณ์ได้ว่าแม้ว่าเป้าหมายส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์แต่สหรัฐก็จะมีการเปิดสอบสวนไปยังหน่วยต่างๆที่ปฏิบัติการในฉนวนกาซาด้วยเนื่องจากมีคลิปมากมายที่ทหาร IDF โพสต์บนโซเชียลมีเดียตลอดช่วงทำสงครามกับฮามาสโดยคลิปเหล่านั้นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาละเมิดจรรยาบรรณของ IDF อย่างไรก็ดีฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนก็กำลังพิจารณาระหว่างการไม่อนุมัติการกระทำของอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์แต่ก็ยังคงให้การสนับสนุนอิสราเอลอย่างแข็งขันในวงกว้างมากขึ้นซึ่งรวมถึงแพ็กเกจความช่วยเหลือที่เพิ่งผ่านการอนุมัติจากสภาคองเกรสสำหรับการคว่ำบาตรดังกล่าวนี้จะอยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่ากฎหมายเลฮีซึ่งห้ามไม่ให้กระทรวงการต่างประเทศและกลาโหมขยายความช่วยเหลือทางทหารไปยังกองทัพต่างประเทศและหน่วยบังคับใช้กฎหมายที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและไม่ได้ถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนอกจากนี้หน่วยที่ถูกคว่ำบาตรอย่างถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับกองทัพสหรัฐด้วยขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูแห่งอิสราเอลก็ได้โพสต์ลง X ประณามการตัดสินใจคว่ำบาตร IDF และระบุว่าตนได้ติดต่อกับสหรัฐเพื่อดำเนินการต่อต้านการตัดสินใจที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ IDF กำลังต่อสู้กับเหล่าก่อการร้ายความตั้งใจนี้คือจุดสูงสุดของความไร้สาระและเป็นความตกต่ำทางศีลธรรมรัฐบาลอิสราเอลจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อต่อต้านการเคลื่อนไหวเหล่านี้เนทันยาฮูกล่าวด้วยว่าใครก็ตามคิดว่าพวกเขาสามารถกำหนดมาตรการคว่ำบาตรหน่วยรบของกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลต่อข้อกล่าวหาละเมิดสิทธิมนุษยชนเราจะต่อสู้กับมันด้วยทุกความเข้มแข็งที่มีขณะที่เบนนีแกนส์รัฐมนตรีในคณะรัฐบาลสงครามของอิสราเอลอดีตผู้บัญชาการกองทัพหัวสายกลางระบุในถ้อยแถลงที่เผยแพร่ในวันอาทิตย์ว่าเขาได้พูดคุยกับแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแล้วและขอให้เขาทบทวนต่อเรื่องนี้แกนส์บอกว่ามาตรการคว่ำบาตรใดๆจะเป็นความผิดพลาดมันจะทำลายความชอบธรรมของอิสราเอลระหว่างสงครามและมาตรการคว่ำบาตรเหล่านั้นไม่มีความชอบธรรมเพราะอิสราเอลมีระบบยุติธรรมที่เป็นอิสระและกองทัพยังคงเดินหน้าปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ภายใต้คำกล่าวหานั้นเกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์และส่วนใหญ่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในกาซาจะเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมก่อนหน้าสงครามกาซาความรุนแรงได้พุ่งสูงอยู่ก่อนแล้วในเวสต์แบงก์ดินแดนที่ปาเลสไตน์ต้องการจัดตั้งรัฐและเพิ่มมากยิ่งขึ้นนับตั้งแต่อิสราเอลบุกจู่โจมในเวลาต่อมาทั้งนี้พบเห็นชาวปาเลสไตน์ถูกทำร้ายบนท้องถนนและพวกตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลออกอาละวาดเล่นงานชาวปาเลสไตน์ตามรายงานของเว็บไซต์ข่าว Axios ปมข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนกองพันเนสซาเยฮูดาทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนสงครามกับกลุ่มฮามาสจะเริ่มต้นเมื่อตุลาคมปีก่อนหนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ที่ชายชาวปาเลสไตน์อเมริกันวัย 80 ปีชื่อโอมาอัสซาสเสียชีวิตหลังถูกทหารอิสราเอลพันธนาการและอุดปากระหว่างการตรวจค้นในเวสต์แบงก์เมื่อมกราคมปี 2022 และล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขฉนวนกาซารายงานเมื่อวานนี้ว่าอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาในช่วงเวลากลางคืนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 22 รายโดยในจำนวนนี้เป็นเด็ก 18 รายบลูมเบิร์กรายงานด้วยว่าการโจมตีครั้งแรกฆ่าชีวิตชายคนหนึ่งพร้อมด้วยภรรยาและลูกน้อยวัย 3 ขวบ
โดยหญิงคนดังกล่าวตั้งครรภ์ด้วยแต่เคราะห์ดีที่แพทย์สามารถช่วยทารกเอาไว้ได้ส่วนการโจมตีอีกครั้งฆ่าชีวิตเด็ก17คนและผู้หญิง2คนซึ่งทั้งหมดเป็นญาติกันโดยเนทันยาฮูแถลงว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราจะเพิ่มแรงกดดันทางการเมืองและการทหารต่อกลุ่มฮามาสเพราะเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถช่วยเหลือตัวประกันกลับมาได้และชนะสงครามเราจะโจมตีกลุ่มฮามาสมากขึ้นและรุนแรงขึ้นในอีกไม่นานนี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ